ลองมีเอ็มซีลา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 ไม่มีใครต้องอยู่แล้วได้ลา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 เทให้หมดแล้วทำมันลุยไป Day by day day by day อาทิตย์ว่า better day Day by day day by day อาทิตย์ชีวิตจะเด่น BMC Way ภารกิจลับสถานใต้อยากให้แบบว่าพอมีแรงเหลือไหมอยากให้โชว์ให้ดูสักนิดหน่อยแต่ก่อนพวกเราจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับมันยากมากๆเลยเพราะว่าเส้นทางพวกเรามันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอยู่แล้วพร้อมยัง Let's go let's go let's go BMC yesสวัสดีครับนี่คือ BMC Way ภารกิจแรปสถานไทยรายการที่จะเล่าเรื่องราวการเดินทางของ Baby My Candy วงฮิปฮอปป๊อปจากแดนอาทิตย์อุทัยที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาตามหาสมาชิกเพิ่มอีก1 คนเพื่อออกผจญภัยเรียนรู้และสัมผัสความเป็นไทยในการสร้างผลงานเพลงโดยเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของพวกเขาคือได้ขึ้นเวที Big Mountain Music Festival ให้ได้สวัสดีครับผมชื่อโกริครับสวัสดีครับผมชื่อยูครับสวัสดีครับผมชื่อโมโตนะครับเป็นคนไทยนะครับอยู่วง Baby My Candy จากประเทศญี่ปุ่นครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับปุ๊บ What's up we are the BMC ก็คือเป้าหมายสูงสุดของเรานะครับก็คืออยากจะมาทำเพลงทำอัลบั้มที่ไทยแล้วก็ของผมจริงๆเป้าหมายสูงสุดของผมคือแบบอยากจะขึ้นเวที Big Mountain แต่ตอนเนี้ยความสำเร็จของพวกเราอ่ะคือค่อยๆจะสำเร็จไปทีละนิดแล้วทุกคนเคยได้ยินไหมครับว่าเราสู้ชีวิตแต่ชีวิตมันดันสู้กลับแต่ก่อนพวกเราจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับมันยากมากๆเลยเพราะว่าเส้นทางของพวกเรามันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอยู่แล้วอยากจะเห็นแล้วใช่ไหมล่ะครับไปรับชมครับนี่คือ Big Mountain Music Festival มหกรรมคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่และเก่าแก่ที่สุดของเมืองไทยผู้คนที่ชื่นชอบดนตรีมักจะมารวมตัวกันอย่างล้นหลามศิลปินดังจากทั่วทุกสารทิศต่างมารวมตัวกันที่นี่รวมไปถึงพวกเขาเหล่านี้ด้วยกับแก๊ง BMC ศิลปินจากเมืองฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่นやばい見てよここねタイの一番でかいフェスティバルよビッグマウンテンミュージックフェスティバル吹いたよเอาละครับเราไปถามความรู้สึกของพวกเขากันดีกว่าว่าการไป Big Mountain Music Festival ครั้งนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนหน้านี้ผมไม่เคยไปแต่ตอนนั้นนะที่ไปกัน3 คนคือไปครั้งแรกเลยแล้วก็แบบไปเห็นบรรยากาศแบบโอ้โหใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอวะแบบที่ญี่ปุ่นมันไม่ได้ใหญ่แบบนี้พี่แบบที่ Big Mountain มันคือแบบแต่ละเวทีมันมีทุกเวทีเลยใช่ไหมแบบแยกสไตล์ของมันไปแบบแล้ว2 คนนั้นก็แบบโอ้โหนี่เหรอวะ Big Mountain ที่ประเทศไทยまあ僕はそのコンサートを見て人の多さで知名度であんだけいろんな音楽がこう混ざり合ってる中でそのタイで活動していくには絶対このステージをでいいパフォーマンスをしないとそのタイの方からも認めてもらうことっていうのはやっぱできないなと思ったし何よりもその自分自身がビッグマウンテンフェスを見てすごく楽しかったんで、まあ、ここだなっていうのはもうずっと頭の中にイメージありますね。ちょっと待って今回テッドさんを探しに来てるからじゃあ行きましょうどっちですかねこっちおいแล้วตอนนั้นก็คือแบบเดินหาปาเต้ทั้งวันเลยพี่เพราะปาเต้ผมไม่รู้ว่าปาเต้อยู่ไหนคือแบบอยากจะไปขอร้องคือว่าพวกเราอยากมีความฝันอยากจะขึ้น Big Mountain มากๆก็เลยเดินตามหาทั้งวันแบบปาเต้อยู่ไหนครับแบบตะโกนคนดูก็งงเฮ้ยพวกมึงอะไรกันวะใช่เลยครับตามที่โมโตเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับก็พวกเขาเนี่ยได้ออกตามหาป๋าเต้ไปทั่วทั้งงานเรามาตามลุ้นให้กำลังใจพวกแก๊ง BMC ไปพร้อมกันว่าพวกเขาจะสามารถหาป๋าเต้เจอหรือไม่และจะได้ขึ้นเวที Big Mountain Music Festival ได้หรือเปล่าテッドさん知ってますパテคนนี้ป่ะครับปาเต้คนนี้ป่ะครับปาเต้No pate.
めっちゃ似てるわ似てるมากすげえ似てんだけどขอบคุณครับขอบคุณครับもらったじゃんครับพวกเขาทั้ง 3 คนเนี่ยก็ได้สอบถามคนในงานไปเรื่อยๆเลยนะครับและทุกคนในงานก็บอกกันเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าอยากไปเจอป๋าเต้นเนี่ยก็ให้ไปแถวโซนหลังเวทีนะเผื่อจะเจอก็ได้และแล้วพวกเขาทั้ง 3 คนก็ได้เดินตามหามาจนถึงหลังเวทีกันแล้วล่ะครับพวกเขาจะสามารถฝ่าด่านของสตาฟไปหาป๋าเต้นได้ไหมทำไมเข้าไม่ได้ครับพี่ผมเป็นศิลปินมาจากฟุกุโอกะครับผม ตรงนี้เป็นที่ของศิลปินอย่างเดียวครับ ตรงนี้ห้ามเข้าครับ คนทั่วไปเข้าไม่ได้ ผมอยากเจอคนเนี่ยพี่เทพอยู่ไหนครับผมมาไกลจริงๆพี่ผมขอเข้าไปก่อนนะพี่ ไม่ได้เลยครับ ตรงนี้เข้าไม่ได้เลย เจอพี่กาดเขากันแม่เข้าเลย ผมก็แบบจะดันเข้าไปเหมือนในหนังเลยพี่แบบเฮ้ยกูจะเข้าเว้ยแต่มันก็เข้าไม่ได้พี่ そうですねそんなにすごい人っていうのは僕たち知らなかったのでなんかセキュリティの人がいて、けど僕たちも日本から来てるんで会わずに帰るわけにはいかないなっていうのがそう、その時の気持ちでけど、今考えたら結構やべえことやってるよなっていうのは思いますね。山木かฟังเพลงผมก่อนได้ไหมพี่ครับผมให้เท่งขับมามีอะไรกันนะเขาจะเข้าปาเต้นใช่ไหมครับผม ปาเต้นไหนดูดิ เดี๋ยวตึกสอง หน้าเหมือนไหมหน้าเหมือนใจแอนมากกว่าไม่ใช่อ่ะมาแต่เป็นใครมาจากไหนเนี่ยยังไง เรื่องที่สองผมมาจากประเทศญี่ปุ่นครับผมคือผมอยากจะเข้าไปเล่นคอนเสิร์ตครับ3 คน ไม่ได้คือคนที่มาเล่นเนี่ยเขาต้องติดต่อกันเอาไว้ก่อนแล้วเขาก็จะมีการทำโปรแกรมไว้ว่าใครเล่นเวทีไหนไม่ใช่ว่าอยู่แล้วจะเดินมาเล่นเลย คอนแทคตรงไหนก็ได้กินไหน คืออย่างนี้มาจากไหนนะ ฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่นครับผม นี่บินจากฟุกุโอกะมานี่เลยเหรอ มาไกลมากครับผม เอางี้เห็นว่ามาไกลนะ เดี๋ยวให้เวลา5 นาทีมานั่งเล่าให้ฟังหน่อยว่าพวกเราเป็นใครอะไรยังไง แต่ยังไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่านะเข้ามาให้เข้ามาได้ผมญี่ปุ่นก็จริงๆเราเห็นความมุ่งมั่นว่าพวกเขาตื่นเต้นกับเทศกาลดนตรีของเรา Big Mountain แล้วก็ดูมีความกระตือรือร้นที่จะมาแสดงเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าใครอยากเล่นก็จะได้เล่นคือปีหนึ่งเราใช้เวลาในการคัดเลือกศิลปินนานมากดังนั้นก็ต้องบอกเขาไปว่ามันไม่ใช่ว่าแค่อยากเล่นอย่างเดียวแล้วมันจะพอเราก็ต้องการคุณสมบัติที่ครบถ้วนเนื่องจากว่าเขายังใหม่มากทั้งในแง่ของการที่เป็นศิลปินใหม่แล้วก็ใหม่กับตลาดเพลงบ้านเราด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ยการจะมาแสดงบน Big Mountain ซึ่งคนดู 99% คือคนไทยนะเราก็อยากจะมั่นใจว่าเขารู้จักประเทศไทยเขารู้จักคนไทยดีพอテッドさん、最高に美味しいラーメン九州から持ってきましたพวกผมได้ยินว่าปาเต้ชอบทงคัตสึราเมนใช่ไหมครับ ชอบอ๋อนี่คือเป็นคัตสึรา สุด เม ยอดทงคัตสึราเมนทำมาให้ครับผม 博多スタイルฮากาตะสไตล์ 博多スタイル thank you そしてこの美味しいラーメンと僕らの最高の音楽一緒に聴いてステージのこと考えてくださいโอเคเอาเลย let's do it Are you ready? 豚骨ラーメン Let's go 微笑みの国川沿いリバサイ幸せになれる方法知らない表面知ってるやつ偏差 TAI 神様ガネーシャの指令だやるかねは Alright man My time 燃えたい何でもありジョンYeah open your さ愛楽しむだけさ愛 just a fun この瞬間君がボン Hey 天下前てて天下前お手手上げバリ上げFollow me now hey
いつけこれからこれさพอก่อนทั้งหมดเนี้ยมันอาจจะเหมาะกับคนญี่ปุ่น แต่ไม่แน่ใจว่าคนไทยจะชอบหรือเปล่า ทั้งเรื่องของการแสดงแล้วก็เรื่องของราเมงด้วยอะคือผมว่าคุณอาจจะต้องไปเรียนรู้เกี่ยวกับคนไทยให้มากกว่านี้ ลองไปปรับปรุงดูไปทำความเข้าใจคนไทย แล้วมาแสดงให้ดูใหม่ รวมถึงทำราเมงมาให้กินใหม่ด้วย ถ้าทำได้ดีปีหน้าจะให้เล่นที่ Big Mountain 来年はラーメンとかパフォーマンスが全部良くなったらビッグマウンテンのビッグステージ、出れるよ出れるよ本当に本当よแต่ต้องดีขึ้นจริงๆนะ ถ้าไม่ดีขึ้นก็ไม่ได้เล่นนะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากให้ไม่หมายถึงอันเนี้ยให้กินไม่ไหวจริงๆเค็มมากเลยโอเคซายโยนาระปีหน้าเจอกันขอบคุณครับいけるじゃんもし頑張ったらいけるじゃん本当に本当よการที่เขาเอาราเมงมาให้ทานมันก็จะเหมือนกับมันยังเป็นอาหารญี่ปุ่น 100% ที่ยังไม่ได้ผ่านการทำความเข้าใจว่าแม้กระทั่งมันจะเป็นอาหารญี่ปุ่นเนี่ยแต่ปรุงอย่างไรทำอย่างไรคนไทยชอบแบบไหนนั่นคือสิ่งที่เราอยากให้เขาได้ไปเรียนรู้ราเมงมันอาจจะเป็นเพียงแค่ซิมโบลิกเฉยๆว่าอันนี้คือความเป็นญี่ปุ่นที่คุณพกติดตัวมาแต่ว่าเมื่อคุณจะมาอยู่ที่เมืองไทยทำความรู้จักกับคนไทยดีพอหรือยังนะทำให้ราเมงถูกปากคนไทยก่อนเหมือนกับที่คุณต้องทำให้ผลงานของคุณเป็นที่ถูกรสนิยมคนไทยด้วยดูเหมือนว่าการไปเยือน Big Mountain ครั้งแรกของ BMC จะต้องพบกับความผิดหวังซะแล้วล่ะครับแม้จะพยายามเต็มที่เพื่อเอาชนะใจป๋าเต็ดก็ตามแต่ในความผิดหวังก็ยังคงมีแสงสว่างเลยครับและโอกาสที่ป๋ามอบให้พวกเขาจะทำยังไงกันต่อไปกันล่ะหลังจากนั้นผมก็แบบอยู่ไทยอยู่แล้ว2คนก็อยู่ไทยกับผมอยู่ก็เลยกลับไปบ้านที่สุพรรณบ้านผมไปอยู่ประมาณ3 เดือนครับผมก็ฝึกซ้อมกันทุกวันเลยวอร์มเพลงทำเพลงซ้อมทุกวันเลยพี่แต่ก็มีแบบเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นครับ結構思い出すだけでもきつい時期ではあったんですけど本当にコロナパンデミックの真っ最中だったんでそのタイで活動するためで元に再開できたっていうのはすごく嬉しかったんですけどやっぱりその世の中が、コロナで荒れてた時期なんで特に表立った活動はできずひたすらその自分たちのスキルだったりあとスキルあと体の維持のためにワークアウトをしてであとそのコロナ中でどういう僕らに今そのコロナだけど何ができるんだその映像を使ってどういう活動ができるんだっていうのをひたすら3人で考えましたで俺と勇気はタイ語の勉強も元の家族と一緒に話させてもらってっていう2ヶ月間でしたねそうですね来た時タイに来て隔離期間2週間あったんですけどもうその時で隔離終わって出てからロックダウンしちゃってでもうすごい高揚感もあったし来た時のだしこれから俺たちはタイでやってやるぞっていうその強い意志があったけど、出てねすぐそのロックダウンしてもうついてないなっても思ったしけどすぐねロックダウンも解けるだろうみたいなその希望もちょっとあったんですけどで、その2ヶ月元の家で過ごしてタイ語だったり、曲作ったりとかいろいろやってでもやっぱ帰らないといけないってなった時はすごい悲しかったしこれからどうしようっていうのがその時ずっと考えてましたและทางบริษัทญี่ปุ่นก็เรียกตัวทั้ง3คนกลับรวมถึงผมด้วยแล้วก็อีก2คนนะครับเรียกกลับไปเลยแต่ว่าพวกเราก็ตัดสินใจว่าให้แบบกอริกับยูกิกลับไปก่อนและผมอยู่ไทยครับผม
อุ้ยเหมือนฟ้าผ่าลงมาเลยแหละครับ เมื่อต้นสังกัดที่ญี่ปุ่นมีคำสั่งให้พวกเขาทั้ง3คนเดินทางกลับไปที่ญี่ปุ่นทันทีเนื่องจากสถานการณ์ในประเทศไทยมีอัตราเสี่ยงที่สูงอย่างต่อเนื่องเลยครับพวกเขาทั้ง3คนเลยปรึกษากันว่าให้ยูกิและโกริเนี่ยกลับไปที่ญี่ปุ่นและโมโตสแตนบายอยู่ที่เมืองไทยคอยประสานงานเรื่องต่างๆไม่ว่าจะกับโปรดิวเซอร์เพลงหรือเรื่องอื่นๆแล้วก็ค่อยหาวิธีทำงานร่วมกันน่าจะดีกว่าเลยครับ 本当にね思い出すだけでもだいぶきつかったっすね。まずその帰ってこいってなったのがもう本当に仕方ないですけどなんかどうにも気持ちの整理がつかずでさらにその後日本で隔離があるわけですよ。だからもうなんだろうかなりメンタルにきちゃって、まあ、おかげで今はこう成長してるんですけどまずそこでまあメンタルトレーニングがあってでちょっと強くなった状態でじゃあ日本で何ができるかってなった時にまあ俺はちょっとここ使えるかは分かんないんですけどこんな感じでその日本にいる時こんな感じでその日本にいる時にまあ、たくさんズームリモートでこう話をしてそのまあビッグマウンテンを見てコロナが来てでなんかそのなんだろうそのまま同じような気持ち持ってまあ時間が経過してる中でやっぱそのままじゃダメだなっていうのはすごくあるんでその新しい風スパイスモチベーションまあ、そのチームのパワーアップのためにもやっぱこの4人目の存在がやっぱ必要だなっていうのをいろいろこう話しててแล้วก็ตัดสินใจว่าไหนๆก็เหมือนเริ่มต้นใหม่แล้วเราหาสมาชิกใหม่ดีไหมทั้ง3คนก็แบบโอเคแต่ขอแบบคนไทยนะเพราะว่าพวกเรา3คนคิดว่าถ้าสมมติคนที่4สมาชิกคนใหม่เนี่ยเป็นคนไทยมันจะทำให้ BMC เนี่ยมีความเป็นไทยมากขึ้นแล้วก็น่าจะแบบให้แฟนเพลงอินมากกว่าด้วยครับผมพวกเขาทั้ง3คนมาตามหาสมาชิกใหม่ที่เข้าร่วมวงสำหรับใครที่ชื่นชอบในการร้องการแรปนะครับผมอย่าลืมส่งคลิปไปโชว์ความเจ๋งกันนะครับผมอย่าลืมส่งกันเข้ามาเราก็เลยทำการเปิดออดิชั่นแบบออนไลน์นะครับรับสมัครคนนะครับก็เรียกว่า BMC ทั้ง3คนได้ผุดไอเดียที่ท้าทายใหม่ขึ้นเลยครับนั่นก็คือการเปิดออดิชั่นหาสมาชิกวงเพิ่มท่ามกลางการแพร่ระบาดของเชื้อโรคร้ายก็ยิ่งค่อนข้างยากสักหน่อยยิ่งสมาชิกวงแยกย้ายอยู่กันคนละที่ด้วยแหละนะครับแต่ว่าการเปิดออดิชั่นก็ได้รับความสนใจจากแรปเปอร์หน้าใหม่ไม่น้อยเลยแหละครับแล้วแบบนี้จะมีใครเข้าตาพวกเขา BMC กันบ้างไหมล่ะเนี่ยそれこそ元の家にいる時に最初のオーディション発表して3人で一緒に一次審査というか、まあ、第1回目のやつはみんなで見てこの人いいなとかこういうキャラの人がいるとなんかもっと面白いよねとかそういう話をしてで何人かこう絞ったりとかっていうのも、まあ、みんなでやってで日本帰ってその後2回目やってでまたこういう新しいタイプの人もいいよね面白いよねとかすごくそういうのもあったんですけどなんかこういろいろ考えていくうちになんだろうなんか俺たちにこうないものを持ってるなんか俺たちと一緒にこうなんて言うんだろうななんかこう一緒にこう頑張ってやっていこうって思えるような人となんか出会うことができなかったのでそう出会うことができなかったからまたちょっと違う形でこう新しいメンバーを探したいなっていう決断に至りました。ただすごく応募してきてくれた方はなんか面白い人もいたしラップが上手い人もいたし歌が上手い人もいたしすごいかっこいいねフェイスがかっこいい人もいたのでなんかその応募してきてくれたっていうことはすごい感謝してます。ก็หลังจากที่ดูแบบคลิปออดิชั่นทางออนไลน์จากทุกคนแล้วนะครับทั้ง3คนก็เลยคิดว่าแบบมันเขาก็เก่งจริงนะครับแต่ว่ามันยังไม่คลิกที่จะแบบเข้ากับ BMC ครับผมก็เลยแบบเลยหาเรื่อยๆครับผม
แหม่ดูเหมือนว่าโปรเจกต์การหาสมาชิกเพิ่มของ BMC ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกันนะครับก็ได้แต่เอาใจช่วยนะคงต้องเหนื่อยในนัดทุกคนสู้ๆและเดือนมิถุนายน 2022 พวกเขาทั้ง 3 คนก็ไม่ลดละความพยายาม เมื่อสถานการณ์โรคระบาดเริ่มคลี่คลายพวกเขาก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้งและพวกเขาก็ตั้งใจเฟ้นหาสมาชิกใหม่อีก1 คนและครั้งนี้พวกเราได้รับความช่วยเหลือจากท็อปแท็บจิรกิจนักแสดงจาก GMM TV ที่จะคอยติดต่อและช่วยเหลือพวกเขาสัปดาห์หน้าพวกเขาจะได้เจอกับท็อปแท็บกันแล้วล่ะครับที่ GMM Grammy ความสนุกกำลังจะเกิดขึ้นใน BMC Way ภารกิจแรปสถานไทยสัปดาห์หน้ามาติดตามกันครับ Never give up I'll never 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 ลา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 ไม่มีใครต้องอยู่เราได้ลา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 เธอให้หมดและทำไปลุยไป Day by day day by day until a better day Day by day day by day until she will challenge ลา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 ไม่มีใครต้องอยู่เราได้ลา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 เธอให้หมดและทำไปลุยไป Day by day day by day 世界へ突っ込め Day by day day by day 世界へ飛び込め BMC Way ภารกิจลับสถานไทย